ซึ่งมันเป็นอาชีพหนึ่งที่ผมกำลังทำอยู่ตอนนี้นะครับ ไปกันเลยนะครับก็ประมาณนี้นะครับก็ประมาณนี้นะครับ พอดีเราไม่ได้ถ่ายตอนขั้นตอนการขัดการเช็ดนะครับ เพราะว่าลูกค้าเขารีบนะครับ ก็ยังไงก็อย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์ด้วยนะครับขอบคุณครับ